ผมมีติดตั้ง VPN ซึ่ง VPN เนี่ยผม VPN เพื่อที่จะให้ข้างนอกเข้ามาใช้งานได้อย่างเช่นผมอยู่ข้างนอกผมก็สามารถรีโมทเห็นหน้าจอ Mac mini ตัวนี้นะครับผมใช้ VPN ที่ฟรีนะตัวนี้ลองใช้ได้นะครับเป็น Tailscale ผมก็ติดตั้ง Tailscale แล้วก็ล็อกอินเขาจะสามารถที่จะเห็นจากโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows ของเราได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็จะเห็นโครงข่าย VPN ที่มันออนไลน์ตลอดเวลาเราสามารถปิง IP Virtual ที่ Tailscale สร้างขึ้นสำหรับเครื่อง Mac mini M4 ตัวนี้จากข้างนอกเห็นพอปิงกันได้แล้วผมก็รีโมทใช้งานได้นะครับโดยการรีโมทเนี่ยผมจะใช้ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับซอฟต์แวร์ที่ผมใช้รีโมทก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมใช้ Rustdesk นะครับ Rustdesk ก็สามารถที่จะใช้งานได้นิ่งๆเลยค่อนข้างโอเคนะครับเป็นฟรีซอฟต์แวร์ด้วยนะตัว Rustdesk เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ให้เข้าออนไลน์ได้เลยเราติดตั้ง Rustdesk ที่เครื่อง Windows นะครับเครื่องโน้ตบุ๊กเราสามารถเข้ามายัง Rustdesk ที่ติดตั้งเป็นเซอร์วิสไว้บน Mac mini ได้นะครับคู่นี้เลยของฟรีนะครับใช้ Tailscale บวกกับ Rustdesk นะครับ Tailscale ก็คือตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปิด Open Console คุณก็จะเห็นเครื่องในออนไลน์อยู่บ้างนะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้ตอนนี้ผมสามารถเข้ามาจากข้างนอกได้แล้วผมติดตั้งตัว SSH ด้วยนะติดตั้ง SSH เพื่อที่จะใช้งานแบบคอมมานด์ไลน์จากข้างนอกนะครับส่วนบนเครื่องคอมพิวเตอร์คุณก็ลง Rustdesk ไว้แบบนี้นะครับจะมีลักษณะของ ID คล้ายๆกับ AnyDesk หรือว่า TeamViewer เลยนะครับจากนั้นคุณก็จะเห็น ID อยู่บนเครื่อง Mac mini ก็เอามาใส่เช่นเดียวกันอย่างของผมเนี่ยสร้างไว้แล้วตัวนี้เป็น Apple Mac mini นะครับผมก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกได้เลยจริงๆผมก็แค่ซ่อนเอาไว้เท่านั้นเองนะครับไม่ให้เห็น ID นะดับเบิลคลิกแบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นมาอีกจอหนึ่งนะอย่างของผมเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับนี่สามารถที่จะใช้งานได้แบบนี้เอามาแล้วก็ดูได้เหมือนกันเร็วด้วยนะครับอย่างของผมเนี่ยตอนนี้คือสามารถที่จะเข้ามาคอนฟิกมาตั้งค่าได้เลยอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแท็บต่างๆผมเปิดผ่าน Google Home นะครับผมก็ควบคุมทุกอย่างได้เลยจากนอกบ้านเพราะว่าเราเชื่อมต่อผ่าน VPN โดยโปรแกรม Tailscale นะครับจากนั้นก็ใช้ Rustdesk ในการเชื่อมต่อรีโมทแบบเห็นหน้าจอควบคุมได้หมดเลยเหมือนนั่งอยู่ที่หน้าจอ Mac mini เลยนะครับทั้งที่ผมใช้เครื่องที่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กผมเองนะก็แบบนี้เลยเอามาแนะนำกันนะครับ